เคอันบ็อกนะครับ iPad mini 7 หลังจากที่ไม่มีการอัปเดตมาเลย 3 ปีบอกว่าใหม่เป็น mini 7 นะครับ ชิป A17 Pro เข้ากับตะโกน15 Pro Max อันบ็อกกันครับเทียบกับ iPad mini 5 นะครับ Inco ขนาดเล็กกว่าครับถือง่ายกว่าขนาดเล็กแต่หน้าจอใหญ่กว่าไม่ได้เรียบไปกับผิวนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองใช้งานดูครับ